ลำหยาบ Love Life Brand เมื่อกี้ Love Life อันนี้แบรนด์นะครับเป็นลำนะครับลำหยาบนะครับจะประกอบไปด้วยแกลบนะครับเปลือกชั้นในนะครับเปลือกข้าวชั้นในที่ติดกับเมล็ดนะครับซึ่งก็เรียกว่าแบรนด์นะครับจมูกข้าวนะครับหรือเรียกว่าเจิมปลายข้าวอาจจะเป็นปลายข้าวบางชนิดที่มันผสมเข้ามานะครับอันนี้คือส่วนผสมเข้ามานะครับสำหรับลำหยาบเนี่ยนะครับจะมีโปรตีนอยู่ประมาณ 4-7% นะครับไขมัน 2-5% นะครับเยื่อใยประมาณ 25-39% นะครับพลังงานใช้ประโยชน์ได้อยู่ที่ประมาณ 800 จนถึง 1,300 กิโลแคลอรี่คุณภาพของลำหยาบจะขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพในการแยกเปลือกของโรงสีนะครับคนที่บอกเมื่อกี้โรงสีขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กประสิทธิภาพจะไม่เหมือนกันนะครับโรงสีขนาดใหญ่ใหญ่จริงๆเนี่ยการแยกส่วนประกอบต่างๆเนี่ยมันจะทำได้ดีมากในขณะที่ถ้าเกิดเป็นโรงสีเล็กๆนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโรงสีเล็กเป็นโรงสีที่อยู่ตามหมู่บ้านจะไม่มีเปลือกข้าวจะไม่มีแกลบจะไม่มีลำละเอียดจะไม่มีปลายข้าวมันออกมารวมกันหมดเลยนะครับอันนี้ก็บอกว่าลำข้าวนะครับที่สีออกมาใหม่ๆนะครับจะมีความน่ากินค่อนข้างสูงคือมันจะมีกลิ่นหอมลำข้าวนะครับลำข้าวจะมีกลิ่นหอมมากแต่พอเราเก็บไว้นานๆมันจะมีกลิ่นหืนนะครับกลิ่นหืนเนื่องจากว่าไขมันที่อยู่ในลำข้าวเนี่ยนะครับเป็นกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวค่อนข้างสูงแล้วเป็นกรดไขมันที่มีประโยชน์แต่กรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะไปทำปฏิกิริยากับออกซิเจนแล้วเกิดการหืนเรียกว่า rancidity แล้วถ้าเกิดว่าลำข้าวเราเก็บไว้นานมันจะทำให้ความน่ากินลดลงมันจะสาบนะครับมันจะสาบเนื่องจากว่าไขมันเนี่ยเกิดการหืนนะครับอันนี้เขียนไว้ว่าลำข้าวนะครับลำข้าวเจ้าจะหืนช้ากว่าลำข้าวเหนียวนะครับเพราะนั้นลำละเอียดเนี่ยนะครับลำละเอียดหรือว่าลำสดเนี่ยนะครับมักจะเก็บไว้ไม่เกิน1 สัปดาห์ต้องเอามาใช้นะครับถ้าเกินนี้คุณภาพมันก็จะค่อยๆลดลงนะครับลำละเอียดลำอ่อนสไลด์ก่อนหน้านี้นี่จะเป็นลำข้าวนะครับลำข้าวก็คือทั้งรสลำหยาบลำละเอียดลำอ่อนนะครับสังเกตว่า rice polishing นะครับ rice polishing ในบ้านเราลำละเอียดแบ่งออกเป็น2รูปแบบก็เรียกว่าลำละเอียดนะครับ rice polishing นะครับ rice polishing ลำละเอียดนะครับเป็นลำที่ได้จากการนำข้าวกล้องมาขัดทำให้เป็นข้าวขาวนะครับซึ่งลำละเอียดนะครับประกอบไปด้วยเปลือกชั้นในนะครับแล้วก็เปลือกชั้นในที่ติดกับเมล็ดนะครับแล้วก็ส่วนของแกลบชิ้นเล็กๆนะครับอันนี้นี่นิยมนำมาใช้ในการเลี้ยงสัตว์นะครับลำละเอียดนะครับก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนกันนะครับมีกลิ่นหอมเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเก็บไว้นานก็จะเกิดการหืนเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าลำละเอียดก็จะพวกลำต่างๆเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบของน้ำมันนะครับที่เป็นไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะครับลำข้าวขาวนะครับไลท์โพลิทิงแล้วก็ต่อด้วยไวท์นะครับเป็นการนำข้าวนะครับข้าวเนี่ยมาขัดอีกรอบหนึ่งนะครับขัดผิวที่มันขรุขระออกไปนะครับซึ่งอันนี้มันจะเก็บได้นานกว่าลำละเอียดนะครับเพราะนั้นลำก็จะมี2 ส่วนนะครับลำละเอียดกับลำข้าวขาวหรือว่าลำข้าวขัดนะครับแต่บ้านเราจะไม่ค่อยเจอบางทีมันจะปนกันนะครับซึ่งโดยปกตินะครับลำละเอียดเนี่ยนะครับลำละเอียดเนี่ยมันจะมีโปรตีนอยู่ประมาณ 12-13% นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราคำนวณสูตรอาหารสัตว์เราประมาณการได้เลยนะครับ 12-13% ค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับพลังงานใช้ประโยชน์ได้อยู่ที่ประมาณ 2,980 กิโลแคลอรี่นะครับมีไขมันประมาณ 13-15% นะครับเห็นไหมครับไขมันค่อนข้างสูงเพราะนั้นเก็บได้ไม่นานนะครับเป็นแหล่งของไทอามีนนะครับไทอาซีนนะครับแล้วก็จริงๆมันเป็นแหล่งของกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะครับลิโนเลอิกกับลิโนเลนิกแอซิดนะครับซึ่งลำละเอียดเนี่ยนะครับ
ข้อบ่งชี้นะครับก็คือสามารถที่จะใช้ในอาหารไก่เนื้อได้ไม่เกิน 20%นะครับอาหารไก่ไข่ไก่พ่อแม่พันธุ์ได้ไม่เกิน 30%นะครับเนื่องจากว่าในอาหารในลำเนี่ยนะครับมันจะมีเยื่อใยค่อนข้างสูงนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราผสมในอาหารมากเกินไปมันจะทำให้อาหารฟ้ามนะครับมันจะมีปัญหาในกรณีที่เราเลี้ยงไก่เพื่อการเจริญเติบโตให้มันเร่งการเจริญเติบโตนะครับอาหารมันมีความฟ้ามไก่มันจะต้องกินอาหารมากเพื่อที่จะให้ได้รับโภชนะตามที่มันต้องการนะครับแต่โดยความฟ้ามของมันเนี่ยบางครั้งเราอาจจะใช้ความฟ้ามตรงนี้ให้มันเป็นประโยชน์ก็ได้เหมือนกันนะครับก็คือให้ไก่มันกินอาหารนานๆนะครับไม่จำเป็นต้องให้มันอิ่มไวนะครับกินอาหารนานๆก็ได้เหมือนกันนะครับความฟ้ามตัวนี้จะมีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งโทษนะครับขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์นะครับวัตถุประสงค์ในการนำไปใช้นะครับแต่นี้เราจำไว้ว่าในอาหารไก่เนื้อใช้ได้ไม่เกิน 20%นะครับไก่โตใช้ไม่เกิน 30%นะครับลำที่มาจากโรงสีขนาดเล็กนะครับหรือลำผสมนะครับอันนี้ก็เรียกว่า Live Milk Feed นะครับวันนี้บอกนำไปตอนต้นนะครับโรงสีเนี่ยมันมีโรงสีขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับอันนี้คือโรงสีขนาดเล็กนะครับโรงสีขนาดเล็กเนี่ยนะครับลำที่ได้ ลำที่ได้จากโรงสีขนาดเล็กเนี่ยสมัยก่อนเขาเรียกว่าลำปิ่นแก้วนะครับปิ่นแก้วในชื่อพระราชทานนะครับที่เป็นชื่อของโรงสีข้าวนะครับที่ในหลวงรัชกาลที่9พระราชทานให้กับเกษตรกรที่เป็นกลุ่มสหกรณ์เป็นกลุ่มเกษตรกรแล้วก็ในหลวงก็ทำโมเดลออกมาทำเครื่องสีข้าวออกมาเพื่อที่จะให้ชาวบ้านตามหมู่บ้านเนี่ยนะครับสามารถที่จะสีข้าวใช้เองได้สีข้าวกินเองได้นะครับรวมเป็นกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไปตามหมู่บ้านตามชุมชนเล็กๆที่เป็นกลุ่มเกษตรกรเราก็จะเห็นโรงสีส่วนกลางก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นโรงสีไม่ใหญ่นะครับโรงสีไม่ใหญ่เพราะนั้นลำที่ออกมาเนี่ยมันก็จะมีเปลือกข้าวมันก็จะมีลำละเอียดปนอยู่ในนั้นมันก็จะมีปลายข้าวปนอยู่ในนั้นนะครับเพราะนั้นแกลบจะไม่มีนะครับอันนี้เขาเรียกเป็นโรงสีขนาดเล็กนะครับลำที่ได้มาก็เรียกว่าลำปิ่นแก้วนะครับอยู่ตามชนบทพลังงานใช้ประโยชน์ได้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 กิโลแคลอรี่ต่อกิโลกรัมของวัตถุดิบนะครับ